างในเป็นยังไงอ๋อเดี๋ยวขึ้นไปลูกวาสนาเนี่ยจะได้ขี่ไหมเนาะคันนี้นี่รถมันเยอะมากเลยค่ะก็เลยต้องถ่ายแบบรวมๆอุ้ยมา